าง BSC Cosmetology ร่วมงาน The Sound of Beauty งานที่จัดขึ้นเพื่อนำเสนอเทรนด์การแต่งหน้าในช่วงซัมเมอร์ 2013 ในครั้งนี้เครื่องสำอาง BSC Cosmetology นำเสนอสีสันคอลเลคชัน BSC Orchid Bouquet ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะภาพสีน้ำที่งดงามด้วยลายเส้นของดอกกล้วยไม้และกิ่งก้านที่หยอกล้อกันอย่างสวยงามได้รับเกียรติจากคุณพิมพ์ดาวและคุณโบกี้มาเป็นนางแบบรับเชิญรังสรรค์สไตล์แต่งหน้าโดยคุณกฤษณะ มโนหาร Creative Makeup Director BSC Cosmetology ณ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว